بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم آمين فنوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله تعالى ومرضاته وقربه وثوابه. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه وببركاته في الدارين آمين. قال الحافظ أبو زرعة قال الحافظ أبو زرعة العراقي ได้กล่าวอัลฮาฟิซอิตลากอัลฮาฟิซนี่คือผู้ที่ท่องจำหะดีษของท่านนบีพร้อมทั้งมาตันและสนัด100,000หะดีษเรียกว่าอัลฮาฟิซถึงเราว่างนี้มาทำบิดาเรื่องไรมาอัลฮาฟิซนี่มาเรียกกับคนที่ท่องจำกุรอานบรรดาอุลามะแต่ก่อนเขาไม่เรียกคนท่องจำกุรอานว่าอัลฮาฟิซเลยเพราะทุกคนนี้คนที่เรียนศาสนาสมัยแต่ก่อนนี้เขาจำกุรอานตั้งเป้เขาจำกุรอานตั้งเป้ถึงมาสมัยเราแหละมันยิงอ่อนแอลงมันเกียร์มากเลยนะน้องก็อัลฮาฟิซได้กล่าวอัลฮาฟิซผู้ที่ท่องจำหะดีษของท่านนบีซานาดันวะมัตนัน100,000หะดีษใครล่ะอบูซุรอะตะท่านอิมามอบูซุรอะท่านอิมามอบูซุรอะอัลอิรากียูอัลอิรากียูชาวอิรักแค่นี้นิสบะห์ไปยังอิรักครูของเรานี่บอกว่าท่านอัลฮาฟิซอบูซุรอะห์นี่อัลฮาฟิซุบนุลฮาฟิซีทองเป็นผู้ที่จำหะดีษ100,000หะดีษและก็เป็นโลกของผู้ที่จำหะดีษ100,000หะดีษมากันปากแกก็จำหะดีษมากันก็คือท่านอิหม่ามไซนุดดีนอัลอิรากีไซนุดดีนอัลอิรากีไซนุดดีนแล้วครูของเรานี่บอกเราไปแล้วว่ามุจตะฮิดุนอิบนุมุจตะฮิดินอบูซุรอะห์นี่เป็นมุจตะฮิดเป็นปราชญ์ระดับวินิจฉัยหุกมแล้วป้าแกก็เป็นปราชญ์ระดับวินิจฉัยหุกมอัชอารียุนอิบนุอัชอารียินอากีดะของเขานี้ปะของแกนั่นก็อัชอาอิเราะห์ปะของแกก็อัชอาอิเราะห์ชาฟิอียุนอิบนุชาฟิอียินถือมัซฮับชาฟิอีปะแกก็ถือมัซฮับชาฟิอีปะแกนี่ชื่อว่าอัลฮาฟิซอัลฟะกีฮ์ไซนุดดีนอัลอิรากีนี่เจ้าของมัตันอัลฟิยะห์อัลฟิยะตุลฮะดีษมัตันอัลฟิยะห์ในรายวิชามุสตะละห์ฮะดีษแต่งโดยท่านอิหม่ามอัลอิรากีไซนุดดีนกูโบอยู่ที่อียิปต์อยู่ใกล้กับมัสยิดอัลอัซฮัรและก็เป็นเจ้าของมัตันอัลฟิยะตุสซีเราะห์มัตันอัลฟิยะห์บทกลอนพันบรรทัดในเรื่องประวัติศาสตร์ของท่านนบีอัลฟิยะตุสซีเราะห์แกก็แต่งมากันอบูไซนุดดีนปากของอบูซุรอะห์อาลิมุนอิบนุอาลิมินอัลลามะอิบนุอัลลามะตั้งใจว่าหรือข้าวเพ่พวกนี้ตัวครูลูกตัวครูมันเป็นตัวครูปะมันก็ตัวครูปะมันคนอาลิมมันก็คนอาลิมท่านอิหม่ามอัลฮาฟิซอบูซุรอะห์อัลอิรากี
ได้กล่าวกอละฟีนูกาติฮีไอฟีตะลีกอติฮีคำว่านูกัตนี่ก็นูกัตนี่ยามมาจากนุกตะไอตะลีกอติฮีนะได้กล่าวในตะลีกได้กล่าวในได้กล่าวในการอธิบายเพิ่มเติมตะลีกนะของท่านซึ่งอิหม่ามอบูซุรอะห์อัลอิรอกีนี่ได้ทำตะเลขให้กับหนังสือฟิกมัซฮับชาฟิอีถึง3หนังสือด้วยกันวะกาละแกกล่าวว่าเพื่อแกกล่าวว่าวะกาละชัยคุนาและได้กล่าวโดยครูของเราครูของเรานี่คำพูดแกเลยคำพูดของอบูซุรอะห์แกว่าครูของเรานี่ได้กล่าวไอตอนเช่นเดียวกันยะนีหัวอบูซุรอะห์นี่ท่านไม่ถึงไอบีกอลิฮิชัยคีนาด้วยคำพูดของแกว่าครูของเรานั้นท่านไม่ถึงอัลบุลกีนียะได้ท่านไม่ถึงท่านอิหม่ามอัลบุลกีนีอุมารอิบนุรัสลานอัลบุลกีนีท่านอิหม่ามอัลบุลกีนีนี่ได้ทำการเขียนชะเราะห์เราดะตุตตอลิบีนของอิหม่ามนาวาวีและได้ทำการตรวจสอบทัศนะของอิหม่ามนาวาวีและทำการตะห์กีกทัศนะของอิหม่ามนาวาวีถึง100ทัศนะที่อิหม่ามนาวาวีได้ทำการฟัตวาออกจากมุตะมัดไม่ธรรมดาคนนี้เนาะอุลามะมัซฮับชาฟิอีนี่บอกว่าท่านอิหม่ามอัลบุลกีนีนี่อยู่ในระดับอัศฮาบุลวุจูสูงกว่าอิหม่ามนาวาวี1ขั้นท่านอิหม่ามอัลบุลกีนีท่านอิหม่ามอัลบุลกีนีนี่เจ้าของหนังสือมิสบาฮุลมุนีรไฟรูซอาบาดีนี่อัลลามะเป็นผู้ที่รู้จริงรู้ละเอียดและกระทืบมัซฮับชาฟิอีด้วยไฟรูซอาบาดีและหนังสือมิสบาฮุลมุนีรของแกนี่เป็นตอนต่อของกอมูสทั้งหมดเป็นเทมาของหนังสือซับทั้งหมดมิสบาฮุลมุนีรแกบอกว่าอัลอิมามอัลบุลกีนีนี่นิสบะตุนอิลาบัลดะตินฟีมิสรบุลกีนีนี่เป็นการนิสบะไปยังเมืองหนึ่งในประเทศอียิปต์ชื่อว่าเมืองบุลกีนะมินฮามาจากเมืองนั้นซอดีกูนาเพื่อนของเราอัลลามาตุดดุนยาคนอาลิมที่สุดในดุนยานี้อุลามะเขาชมกันนี่ไม่เลยเถิดพี่น้องครับอุลามะเขาชมกันนี่ไม่เลยเถิดผมนี่ไปโยเตอัซฮัด7 ปีนี้มีอุลามะคนเดียวเททุกบรรดาอุลามะทั้งหมดชมเชยว่าเป็นวาลียุลอัซฮัดเป็นคนวาลีของอัซฮัดในยุคปัจจุบันนั่นก็คือคู่ของเราดร.ฟัตฮีฮิจาซีอับดุลรอห์มานแกนี่ซอนนาฮูแต่เหมือนซอนตับเสพแกอธิบายแกนี่จะเป็นคนเทอิงไปทางนาฮูของอิบนุฮิชามครั้งหนึ่งแกบอกว่าที่ฉันชอบหนังสือของอิบนุฮิชามนี่ตั้งแต่กอตรุนนาดาขึ้นไปนี่แกว่าเพราะอิบนุฮิชามนี่มักจะเอาชาฮิดเอาหลักฐานในวิชานาฮูนี้มาจากอัลกุรอานฉันแกบอกว่าฉันชอบเหลือเกินได้เรียนนาฮูเหมือนกับได้เรียนตัฟซีรแกว่าเลยแกนี่มักอีซ้อนหนังสือของอิบนุฮิชามตั้งแต่เล่มแรกถึงกระทั่งถึงเล่มใหญ่ตอนที่ผมรับนี่ก็เพิ่งขึ้นเอาดอฮุลมาซาลิกเอาดอฮุลมาซาลิกชาเราะห์อันฟิยาอิบนุมาลิกของอิบนุฮิชามเราก็ไม่ทันเรียนรอบเสร็จก่อนทีนี้เชคฟัตฮีฮิจาซีนี่บรรดาอุลามะบรรดาตัวครูในอัซฮัดนี่จะชมเชยแกว่าวาลียุลอัซฮัดเป็นคนวาลีของอัซฮัดและคำชมเชยนี้นี่ไม่เคยถูกชมเชยให้คนอื่นเลยปัจจักบรรดาอุลามะต่างๆแต่คนอื่นกันวารอคนอื่นกัน
น่าจะเป็นคนวาลีแต่คำพูดนี้ไม่เคยถูกชมเชยให้กับคนอื่นยกเว้นเชคฟัตีคนเดียวฉะนั้นการชมเชยกันของบรรดาอุลามะนี้เราแล่ซะว่ามันสูงไว้แต่ว่ามันไม่เคยเลยเถิดเนาะคนอาลิมนี่เขารู้จักคนอาลิมเนาะเรานี่คนยาเฮนี่เราพบว่าคนนั้นรู้ว่าเราสกีดนี่เราว่าคนนั้นอามัดบอกว่าเชคอามัดนี่บอกว่าพวกเราทั้งหมดนี่ลูกศิษย์ของเชคอับดุลลาห์นี่ทั้งหมดนี่เนาะทั้งแต่เป็นมุฟตีทั้งไม่รู้กี่คนลูกศิษย์เชคอับดุลลาห์เราทั้งหมดนี่ไม่ใช่อาลิมแกว่านะแกว่าในยัมอียะนี่ถ้าหากว่าใครเรียกเชคนี่จะไม่มีใครหันสักคนนะก็ว่าใครเรียกเชคครูนี่ก็จะหันหลังแล้วมาถามว่าเชคอับดุลลาห์ไม่เลยนะถ้าเรียกเชคไม่ถึงเชคอับดุลลาห์ครูนี่คือเชคแกว่าเรานี่ไม่ถึงระดับระคนไม่ได้เป็นครูระคนไม่อาลิมระคนนะถึงเรานี่นะฉะนั้นคนอาลิมนี่เขารู้จักคนอาลิมนะเราคนยาเฮนี่เห็นคนโรดเราสักทีเราก็ว่าคนอาลิมนั่นแหละฉันผมเคยบอกพี่น้องว่าผมเคยบอกพี่น้องเทนึงผมไปพูดให้เขาฟังว่าโปรเตนนี่ทั้งชีวิตนี่ไม่รู้ได้เห็นคนอาลิมได้ไหมเราเห็นผูกบันจะอ่านกีตาบได้นั่นคนอาลิมนั่นไม่ใช่อาลิมนั่นอ่านกีตาบเพื่อนเราเนาะคนอาลิมไว้แล้วแต่ได้คนอาลิมเลยนะฉะนั้นเราชีวิตนึงนี่เราไม่รู้ได้เห็นเลยไหมคนอาลิมนี่เนาะฉะนั้นเวลาคนอาลิมมานี่สมควรเลยนะเราควรไปต้อนรับไปเอาบารากาศจากพวกเขาเพราะเราไม่รู้ชีวิตนี้เราได้พบคนอาลิมกี่คนดีเนาะนะท่านอิหม่ามอัลบุลกีนีได้กล่าวว่ายัมบะกีอัยยุกาลบิลาตะวีเลนท่านได้กล่าวว่ายัมบะกีนะเป็นสิ่งที่เหมาะสมอัยยุกาลโดยการที่จะถูกกล่าวบิลาตะวีเลนนะโดยที่ไม่มีตะวิลเลยไม่มีการอธิบายเลยผมก็ไม่รู้ว่าข้างหน้านุแกแรงถึงเรื่องไรแต่ตรงนี้เป็นหลักฐานเพื่อแต่จีบอกเราว่าพวกเทเป็นกบฏกับไซนาอาลีบางคนนี้ไม่ได้ต้องเป็นกาเฟรมีแค่บางคนเท่านั้นที่ต้องเป็นกาเฟรใช่ไหมทำไมล่ะเราต้องกล่าวโดยไม่มีการตาเวนี้ลิยัครูจาเพื่อให้ออกไปอัลบูกอตูบรรดาพวกกบฏวัลคาวาริจูและพวกบรรดาคาวาริชพวกคาวาริชอัลลดีนยัสตาฮิลลูนดิมาอัฮลิลอัดลีเทพวกเขาเหล่านั้นนี่ยัสตาฮิลลูนพวกเขาเหล่านั้นนี่ถือว่าฮาลาลดิมาอัฮลิลอัดลีพวกเขาเหล่านั้นถือว่าฮาลาลกับเลือดของอัฮลุลอัดลีนะเลือดของผู้ที่อยู่ในความถูกต้องอยู่ในความเที่ยงธรรมก็คือบรรดาซอฮาบะห์ว่าอัมวาลาฮุมและพวกนี้นี่พวกบูกอพวกกบฏพวกคาวาริสพวกนี้นี่ถือว่าฮาลาลกับทรัพย์สินต่างๆนะกับทรัพย์สินของพวกเขาของอัลลุลอัดลีนะอัมวาลาฮุมก็อิดาวะอิดอฟะตุลจัมอีอิลัลจัมอีตุฟีดูมุฟรอดะตุฟีดุลอิฟรอดนะก็ได้การอิดอฟัตนะของยาโมไปห้ายาโมนี้ตูฟีดุลอิฟรอดให้ความหมายมุฟรัดแต่ละอัมวาลูนี่เราแปลว่าบรรดาทรัพย์สินไม่ได้แปลว่าทรัพย์สินเลยทรัพย์สินของพวกเขาอัมวาลูคำยาโมหุ้มกับคำยาโมใช่ไหมแต่เวลาแปลนี้การผาดพิงของคำยาโมกับคำยาโมนี้ให้ความหมายอิฟรอดนะอัมวาลาฮุมและพวกเขาก็ถือว่าฮาลาลกับทรัพย์สินของบรรดาซอฮาบะห์ของอัลอัดลีวายะตะกีดูนาและพวกเขาก็ยึดถือพวกนี้นี่เนาะพวกบูกอพวกคาวาริสนี่พวกเขายึดถือตะฮรีมาดิมาอิฮิมวะฮารัมเลือดของพวกเขาอาลาอัลอัดลีนาต่อบรรดาผู้ที่อยู่ในความเที่ยงธรรมนั่นก็คือบรรดาซอฮาบะห์พอเขาตาเวพิษเขาคิดว่าเขาเล่โทษเขาคิดว่าเขาได้เข้าใจกุรอานโทษแต่จริงกันเขาเข้าใจกุรอานผิดใช่ไหมนะวัลลดีนอันการูวูจูบัสซะกาติ
และบรรดาผู้เทนะเดียวพวกบูโกพวกคาวาริชนะเทถือว่าฮาไลเลือดฮาไลทรัพย์สินของผู้เทโยในหนทางเทถูกต้องและยึดถือว่าฮารัมเลือดของพวกเขาบนผู้เทโยในหนทางเทถูกต้องอิหมัมบุลกีนีบอกว่าพวกนี้ออกไปวัลลดีนะอังการูและได้ออกไปแล้วนะโดยบรรดาเพื่อให้ออกไปแล้วโดยบรรดาอัตบเทอันบัวนะโดยบรรดาผู้เทพวกเขาปฏิเสธอูยูบัซากาตีกับการวาญิบซากาตอะลัยฮิมบนพวกเขาบะดะรอซูลิลลาฮิหลังจากรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอังการูพวกเขาปฏิเสธนั้นบิตตะวีลโดยการอธิบายกุรอานแต่ไปอธิบายผิดไปอธิบายผิดทีนี้ได้เทออกล่ะฟาอินนัสซอฮาบะตะรอฎิยัลลอฮุอันฮุมเพราะว่าจริงๆแล้วบรรดาซอฮาบะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุมนี้ลัมยุกัฟฟิรูฮุมพวกเขาบรรดาซอฮาบะห์นั้นไม่ได้หุกมกาเฟรฮุมกับพวกเขากับพวกเทปฏิเสธการวาญิบซะกาตฉะนั้นจากคำพูดของท่านอิหมัมอัลบุลกีนีเทได้ลาวโดยท่านอิหมัมอบูซุรอานีเทท่านบอกว่าเป็นชัยคุณาเป็นครูของแกนี่คำพูดของอิหมัมบุลกีนีนี่ทำให้เราได้รู้ว่าบางส่วนจากพวกกบฏบางส่วนจากพวกคอวาริสนั้นไม่ได้เป็นกาเฟรแต่มีบางส่วนนั้นเป็นกาเฟรและบางส่วนไม่ใช่และบรรดาผู้เทปฏิเสธการวาญิบจ่ายซากาตเนื่องโดยการเทพวกเขาตะเวพวกเขาอธิบายกุรอานผิดนี้นะก็ไม่ได้เป็นกาเฟรเพราะบรรดาซอฮาบะห์ไม่ได้หุกมพวกเขาว่าเป็นกาเฟรแต่ทำไมล่ะทำไมพวกเทไม่จ่ายซากาตอบูบักรถึงรบกับพวกเขาเหมือนกับรบกับพวกเทไปเชื่อมุไซลิมะห์อัลกัซซาบที่เป็นกาเฟรพวกเทไปอีมานกับมุไซลิมะห์กับอัลกัซซาบว่ามุไซลิมะห์เป็นนบีนี่ซอฮาบะห์กลุ่มนั้นต้องเป็นกาเฟรเห็นไหมนะอบูบักรนี่รบกับคนเทไม่ยอมจ่ายซากาตเหมือนกับรบกับพวกเทไปต้องเป็นกาเฟรพอเชื่อมุไซลิมะห์รบเหมือนกันเลยทำไมล่ะต้องแต่พวกนี้ไม่ใช่กาเฟรแต่พวกนี้กาเฟรเพื่ออะไรเพื่อที่จะเอาสิทธิที่อัลลอฮฺตะอาลาบังคับบนพวกนี้ในทรัพย์สินของพวกเขานั่นก็คือซากาตเพราะอบูบักรไม่มีทางอื่นที่จะเอาสิทธิที่อัลลอฮฺตะอาลาบังคับพวกเขามาได้ยกเว้นโดยการรบเท่านั้นใช่ไหมล่ะเลยต้องทำการรบทีนี้กับพวกบูกอพวกกาบอสพวกคาวาริสที่ไม่ได้ต้องเป็นกาเฟรนี่ไซนาที่รบกับพวกเขาทำไรที่รบกับพวกเขานั้นเพื่อทำการเอาพวกเขาลบมาสู่หนทางที่ถูกต้องไม่ใช่ว่าเพราะว่าพวกเขาเป็นกาเฟรไม่ใช่นะวะฮาซาวะฮาซัลกอลูและคำพูดนี้นี่ชาฮิดุนคือหลักฐานมินมังกูลิลมัซฮบีจากสิ่งที่ถูกรายงานมาในมัซฮับของเรามัซฮับอิหม่ามชาฟีอีถูกรายงานมานั้นลิมัสอาลาติตะวีลิบิลอิจติฮาดีถูกรายงานมากับประเด็นของการตะวีของการอธิบายอัลกุรอานบิลอิจติฮาดโดยการอิจติฮาดโดยการวินิจฉัยฉะนั้นการอธิบายอัลกุรอานโดยการวินิจฉัยนี้มีสองกรณีหนึ่งต้องเป็นกาเฟรกรณีหนึ่งไม่ต้องเป็นกาเฟรต้องเป็นกาเฟรนี่ก็คือในเรื่องของการไปตะวีไปอธิบายผิดโดยการอิจติฮาดในเรื่องกอตอียะในเรื่องสิ่งที่เป็นความชัดเจนเช่นในเรื่องของหลักการศรัทธาใช่ไหมล่ะเช่นอุลามะบางกลุ่มไปตะเวจากอายะห์อัลกุรอานจนกระทั่งทำให้เข้าใจว่าทำให้พวกเขานี้ออกความเข้าใจมาว่าอาลัมนี่กอดิมนี่ต้องเป็นกาเฟรพอไปตะเวในเรื่องกอตอีเรื่องที่ชัดเจนเข้าใจไหมวะมิมมายัชฮะดูมินัลมังกูลีและส่วนหนึ่งจากสิ่งยัชฮะดูเทมายืนยันเป็นหลักฐานมินัลมังกูลีบายันให้มาจากสิ่งเทโทกรายงานโทกท้ายทอดมาฟีมัสอาลาติลิจติฮาดีในประเด็นของการอิจติฮาดในประเด็นของการวินิจฉัยบิตตะวิลโดยการตะเวนี้วะฮิกายะติลกุฟรีอันดับที่อัลอิจติฮาดีและในมัสอาลาเรื่องของการลาวการเป็นกาเฟรของคนอื่นว่าไม่ต้องเป็นกาเฟรใช่ไหมนะ
การลาวการเป็นกาเฟรของคนอื่นโดยบอกว่าคนนั้นเชื้อพันนั้นนายก็เชื้อพันนั้นเชื้อในสิ่งที่ทำไมต้องเป็นกาเฟรคนลาวนั้นไม่ต้องเป็นกาเฟรเข้าใจไหมนะการลาวการเป็นกาเฟรของคนอื่นฉันสิ่งที่เป็นหลักฐานจากมัซฮับของเรานี้กอลูชัมซิดดีนขบัดมุกตาดามุอัคครมิมมานั้นขบัดมุกัดดัมถ้าเราตะเวมิมมาเป็นบะดูมาแสดงว่ามิมมานั้นเป็นมุกตาดากอลูนี่เป็นขบัดคือคำพูดของชัมซิดดีนของอิหมัมชัมซิดดีนอัลรอมลีชัมซิดดีนอัลรอมลีท่านอิหมัมชัมซิดดีนอัลรอมลีฟีชัรฮิฮิในการชะรอในการอธิบายของท่านอัลามินฮาจิตตอลิบินบทมาตันมินฮาจิตตอลิบินของอิหมัมนาวาวีชื่ออะไรนิฮายะตุลมุฮตัจหนังสือนิฮายะตุลมุฮตัจชัรฮุลมินฮาจของท่านอิหมัมอัลรอมลีรอมลีชัมซิดดีนท่านได้กล่าวท่านอิหมัมรอมลีได้กล่าวฟีอาวาอิลิกิตาบิริดดาตีในตอนเริ่มตอนของบทเทวาด้วยเรื่องของริดดะว่าด้วยเรื่องของการตอกมุตัดกล่าวนั้นฟีชัรฮิกอลินนาวาวีในการอธิบายคำพูดของท่านอิหมัมนาวาวีเทวาอัรริดดะตุกัตอุลอิสลามนี่คำพูดอิหมัมนาวาวีเนาะท่านอิหมัมนาวาวีว่าการริดดะการตอกศาสนานั้นกัตอุลอิสลามคือการตัดขาดศาสนาอิสลามแกวาริดแกตาริดริดดะแกวาริดดะนี่การสิ้นสภาพจากการเป็นคนอิสลามนี่คือกัตอุลอิสลามคือการตัดขาดกับศาสนาอิสลามบินิยะเตโดยการเนียดโดยการเนียดอย่างนี้บิอติกอดโดยการเอียติกอดถ้าหากว่าคนคนนึงนี่เอียติกอดในสิ่งที่ทำให้ต้องเป็นกาเฟรต้องเป็นกาเฟรไม่จำเป็นว่าต้องพูดออกมาด้วยเอาหรือตับเทวนิยะเตเอาเกาลีกุฟรินหรือว่าริดดานี่การตอกศาสนานี่คือการตัดขาดกับศาสนาอิสลามบีเกาลีกุฟรินด้วยการพูดสิ่งที่ทำให้ต้องเป็นกาเฟรนี่คำพูดอิหมัมนาวาวีตะริบริดดาตุท่านอิหมัมชัมสุดดีนกอลูมากูลุลกอลให้กับกอลูชัมสุดดีนท่านอิหมัมรอมลีนี่ได้กล่าวเพื่ออธิบายคำพูดอิหมัมนาวาวีอันนี้นี่กล่าวมานัสซูฮูกับสิ่งเทนัสของมันเนื้อหาของมันคือฟาลาอาซารอท่านอิหมัมรอมลีว่าฟาลาอาซารอดังนั้นไม่มีอาซัดไม่มีพ้นใดๆเลยลิซับกิลิซานินเนื่องด้วยการพลาดลิ้นแสดงว่าการพลาดลิ้นนี่ไม่ทำให้ต้องมุตตะใช่ไหมล่ะคนคนนึงนี้ต้องการจะพูดอีกสิ่งหนึ่งแต่ลิ้นมันขุบพลาดไปพูดในสิ่งที่ทำให้ต้องเป็นกาเฟรการพลาดลิ้นคือในใจไม่ได้ตั้งใจจะพูดพนันแต่มันขุบพูดออกมาไอ้นั้นไม่ต้องเอาอิกราฮินและไม่มีพ้นใดๆเลยลีอิกราฮินเนื่องโดยการโทกข่มคู่อะไรขึ้นเราเรียกว่าเลยชาราดของการโทกข่มคู่มีกี่ชาราดคนคนนึงโทกข่มคู่ให้พูดคำพูดแต่เป็นกาเฟไม่ต้องเป็นกาเฟนี่คำพูดของท่านอิหมัมรอมลีวัจติฮาดินนั่นแหละการอิจติฮาดในตรงนี้ครูของเราอธิบายว่าอุลามะบางท่านนี้ใช้การอิบารัตโดยบางทีใช้คำว่าอิจติฮาดบางทีใช้คำว่าตะเวซึ่งมันความหมายเดียวกันหรือโดยการอิจติฮาดหรือเพราะว่าการอิจติฮาดเพราะว่าการวินิจฉัยไปนิวินิจฉัยผิดแต่ผิดในเรื่องที่ไม่ใช่กฎหมายผิดในเรื่องที่ไม่ใช่ชัดเจนไม่ใช่เป็นเรื่องที่ถูกตัดสินอย่างเด็ดขาดไม่ใช่เช่นการอิจติฮาดของพวกที่ไม่ยอมใจสกัดนั่นไม่ต้องการเสร็จวะฮิกายะติกุฟรนต่อมาการฮิกายะการลาวการเป็นกาเฟรของคนอื่นไอ้นั่นก็ไม่ต้องคนที่ลาวถือว่าไม่มีผลใดเลยบางเวรได้หวังอีกหนึ่งว่าเกาลุลมุฮัชชีและคำพูดของอัลมุฮัชชี
ไอซอฮิบิลฮาชิยะตีเจ้าของฮาชิยะอัลชัรฮีนะเจ้าของฮาชิยะบนการชะรอนูรใครละคนนี้นี่นูริดดีนอาลียนอัชชับรอมัลลาซีอัชชับรอมัลลิซีนะอันนี้เขียนฮาชิยะให้กับนิฮายะตุลมุอ์ตาจนะฮาชิยะอัชชับรอมัลลาซีนะชับรอมัลลิซีนะเขียนฮาชิยะให้นิฮายะตุลมุอ์ตาจของอิหม่ามรอมลีอัลมุตะวัฟฟาผู้นี้นี่เสียชีวิตลงซานะตะอัลฟินวะซับอินวะซามานีนะเสียชีวิตในปี1087อินดะกอลิรอมลีท่านได้เขียนฮาชิยะอธิบายเพิ่มเติมไปแล้วในคำพูดของท่านอิหม่ามรอมลีว่าวัดยะติฮาดินอย่างเดียวนี้การอิจติฮาดนี่การวินิจฉัยนี่ไม่ทำให้ต้องเป็นกาเฟรมานัสฮูท่านได้กล่าวในสิ่งที่เนื้อหาของมันนั่นคือไอลามุตละกอนคำว่าอิจติฮาดนี่ไม่ใช่ว่าอิจติฮาดทุกอิจติฮาดนั่นลามุตละกอนนะหมายความว่าไม่ใช่ว่าไม่มีเงื่อนไขนะไม่ใช่โดยมุตละกไม่ใช่มีอิจติฮาดที่ทำให้ต้องคือไปอิจติฮาดผิดในสิ่งที่เป็นกอฏอีในสิ่งที่เป็นความชัดเจนเช่นในเรื่องอะกีดะห์เข้าใจกุรอานผิดในเรื่องอะกีดะห์ต้องเป็นกาเฟรใช่ไหมเนี่ยกามาฮุวะซอฮิรอนนะเสมือนสิ่งที่มันนั้นซอฮิรอนได้ชัดเจนลิมาซายะตีให้กับสิ่งที่จะถึงมามันนั้นสิ่งนั้นที่จะถึงมามินนะฮวิกุฟริลนะจากนะเช่นการตกเป็นกาเฟรอัลกออิลีนาของผู้ที่กล่าวบีกีดามิลอาลามีของผู้ที่กล่าวว่าอาลัมนี่กอดิมถึงมาข้างหน้านะอุลามะเขานำมาคำพูดของอุลามะอัลซุนนะฮ์วัลญะมาอะฮ์ที่หุกุมกาเฟรมาอันนะฮูบิลอิจติฮาดีวัลอิสติดลาลีนะทั้งเทวะพร้อมกับพวกนี้นี่เทกล่าวว่าพวกเทกล่าวว่าอาลัมนี่กอดิมนั้นทั้งที่ว่าพวกเขานั้นอันนาฮูบิลิสติฮาดีเขาทำนั้นโดยการอิจติฮาดเขาไปเข้าใจพนันโดยการวินิจฉัยวาลิสติดลาและในการชี้แจงหลักฐานแต่ไปเข้าใจผิดในเรื่องที่เป็นอะกีดะห์อันนี้ต้องเป็นการกอลัลมุฮัชอัลอาคารุอัลมุฮัชชีท่านมุฮัชชีอีกคนหนึ่งคนที่เขียนฮาชิยะให้กับนิฮายะตุลมุอ์ตาจอีกคนหนึ่งได้กล่าวอัลรอมลีนะบนนิฮายะตุลมุอ์ตาจของอิหม่ามรอมลีคือใครอะห์มัดบินอับดุลรัซซากนะคือท่านอะห์มัดอิบนุอับดุลรัซซากอัลมะรูฟบิลมักริบีรอชิดีถูกรู้จักในนามว่าอิหม่ามมักริบีอัลรอชิดีนิฮายะตุลมุอ์ตาจนี้มีฮาชิยะมาอัลมุตะวัฟฟาที่ท่านนั้นเสียชีวิตซะนะตะอัลฟินวะซิตตินวะติสอีนะในปีที่1096ท่านได้กล่าวกาวลูฮูคำพูดของท่านอิหมัมรอมลีกาวลูรอมลีนี่ที่บอกว่าวัจติฮาดินไม่ต้องเป็นกาเฟรในอิสติฮาดนี่ไอคือมาลัมนี่คำพูดของใครนี่คำพูดของอะห์มัดบินอับดุลรอซากแกว่าไอฟีมาลัมยากูมิดดาลีลูแกว่าอิจติฮาดนี่ฟีมาลัมในสิ่งที่ไม่มีในสิ่งที่ลัมยากุมไม่ได้ยืนยันอัดดาลีลูโดยหลักฐานอัลกอติอูหลักฐานที่ชัดเจนเห็นไหมล่ะแสดงว่าการไปอิจติฮาดในสิ่งที่เป็นหลักฐานชัดเจนนี่ต้องมุตะถึงว่าอิจติฮาดผิดถึงว่าอิจติฮาดกันการอิจติฮาดผิดในสิ่งที่เป็นหลักฐานชัดเจนนี่ต้องมุตะมาลัมยากุมฟีมาลัมยากุมการอิจติฮาดในสิ่งที่มาลัมยากุมิดดาลีลุลกอติอูที่ไม่มีการยืนยันหลักฐานที่ชัดเจนอาลาคิลาฟิฮีบนการขัดแย้งกับมันกับการอิจติฮาดนั้นคิลาฟิฮีคิลาฟิอิจติฮาดบิดาลีลีโดยหลักฐานว่ากุฟรีนะฮวิลกออิลีนะต้องเป็นกาเฟรเช่นบรรดาพวกที่กล่าวว่าหรือเขากล่าวว่าบิกีดามิลอาลามีกล่าวว่าอาลัมนี่กอดิมกล่าวว่าอาลัมนี่มีมาแต่ดั้งเดิมนี่คำพูดของพวกเขานี่ต้องเป็นกาเฟรมาอันนะฮูบิลอิจติฮาดทั้งเทวะนะ
ทั้งเทว่าอันนะฮูอันนะกอละฮูนั้นคำพูดของเขาเทบอกว่ากีดามินอาลัมนี้บิลิสติฮัดเกิดขึ้นในการวินิจฉัยกันนี่แต่เป็นการวินิจฉัยในสิ่งที่ขัดกับดาลิลกอเตียว่ามินฮูนาดังนั้นจากตรงนี้แหละจากหลักฐานชาฮิดนี้ทั้งหมดยุลัมกระทบสาบโรเลยว่าอันนะฮูไลซะกุลลุมุตะอวิเลนว่าจริงแล้วไลซะกุลลุมุตะอวิเลนไม่ใช่ทุกคนที่ทำการตะเวยัมนะอูอันฮูตะวีลูฮูเทมาทำการหักห้ามอันฮูจากเขาอันกุลลิมุตะอวิเลนจากทุกคนที่ทำการตะเวนี้ตะวีลูฮูโดยการตะเวของเขาห้ามเขานั้นอัตตักฟีรอกับการถูกหุกมกาเฟรไม่ใช่ทุกคนที่ทำการตะเวแต่การตะเวของเขานี้จะมาห้ามออกจากเขามากัดขวางออกจากเขากับการถูกหุกมกาเฟรไม่ใช่นะมีบางคนที่อิจติฮัดมีบางคนที่ตะเวแล้วต้องเป็นกาเฟรนะไปตะเวไปอิจติฮัดผิดในเรื่องเทเป็นกฎอีฟัลยัจอัลตอลิบุลอิลมีดังนั้นจงเป็นและตอลิบุลอิลมีนักเรียนนี่ผู้แสวงหาความรู้นี่เขาจงเป็นลามุลอัมรีนั้นผู้ที่แสวงหาความรู้นี่เขาจงเป็นเขาจงทำให้ยัดอย่างเขาจงทำให้กอลัรรอชีดียิลมัซกูระคำพูดของท่านอิหม่ามอัลมักริบีอัลรอชีดีนี่อัลมัซกูระที่ถูกกล่าวมาเดียวนี้แต่บอกว่าไม่ใช่ถูกอิจติฮัดนั่นอิหมัมรอชิดีได้กล่าวว่าพรือนี่คำพูดอิหมัมรอชิดีเทเกว่าฟีมาลัมยากุมดาลีลุนกอติอุนจงทำให้คำพูดนี้เขาบอกว่าการอิจติฮัดเทไม่ทำให้ต้องมุตตาดนี่คือไปอิจติฮัดในสิ่งเทไม่มีหลักฐานเทชัดเจนไม่ใช่ไปอิจติฮัดในหลักฐานเทกอเตียหลักฐานเทชัดเจนไม่ใช่เช่นเรื่องอากีดะจงทำให้คำพูดของท่านอิหมัมรอชิดีนี่ว่าอิจติฮัดนี่คืออิจติฮัดในสิ่งที่ไม่ใช่เป็นหลักฐานกอเตียนี่ทำให้คำพูดนี้นี่อาลาซุกเรตอยู่ในความทรงจำตลอดอยู่ในความจำของเด็กนักเรียนตลอดเวลาเพื่ออะไรเพื่อเวลาคนนึงมากล่าวว่าเฮ้ยนั่นเบอร์เขาอิจติฮัดผิดแล้วนั่นเขาไม่น่าต้องมุตตาเลยไม่ใช่อิจติฮัดทุกเรื่องที่ไม่ต้องมุตตาอิจติฮัดที่ไม่ต้องมุตตาก็คือฟีมาลัมยากุมิดดาลีลุลกอเตียอิจติฮัดในสิ่งที่ไม่มีหลักฐานที่กอเตียไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนถ้าเรื่องไหนที่มีหลักฐานที่ชัดเจนไปอิจติฮัดและอิจติฮัดผิดไปจากหลักฐานที่ชัดเจนอันนั้นต้องมุตตาเช่นไปอิจติฮัดเช่นคนนึงไปอิจติฮัดให้อาลัมนิโกเดมนี่ต้องมุตตาแท้ๆอัลลอฮฺตะอาลาว่าฮุวัลอัวะลุคนเรียนนะฮูนี่รู้ฮุวะมุกตาดาเป็นมาริฟะอัลอาวะลูขอบัตก็เป็นมาริฟะยูฟีดูฮัสรอนมันให้ความหมายในการจำกัดอัลลอฮฺตะอาลาผู้เดียวเท่านั้นเทมีมาตั้งแต่เดิมเทก่อนเดิมสิ่งอื่นจากอัลลอฮฺตะอาลาไม่เคยก่อนเดิมยะนี่หมายถึงว่าอายะกูนามุสตะฮดิรันอายะกูนาต้องมีเขานั้นตอลิบุลอิลมีนักเรียนนี่มุสตะฮดิรันเป็นผู้เทรู้สึกตัวอยู่ตลอดเวลาลิฮาฟิฮิลกาลิมาตีกับคำพูดนี้คำพูดของท่านอิหมัมรอชิดีนี่แต่แกพูดว่าไอฟีมาลัมยากุมดาลีลุนกอติอุนให้มีอยู่ตลอดมุสตะฮดิรันให้ปรากฏอยู่ตลอดเวลาฟีกอลบีฮีในหัวใจของเขากอลบีตอลิบิลอิลมีพอไรล่ะที่เชคอับดุลลอฮ์สั่งพันดีนี้ให้ปรากฏอยู่ในหัวใจทุกเวลานี้ลีอันนะฮามุฮิมมาตนเพราะสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญลีอันนัตตะอวูลมะอากิยามิดดาลีลิลกอติอีเพราะว่าจริงๆแล้วการไปตะเวแล้วไปตะเวผิดมะอากิยามิดดาลิลกอติพร้อมๆกับมีดาเลนเทชัดเจนอียามหมายถึงวูจุดพร้อมๆกับมีดาเลนเทชัดเจนนี้การไปตะเวแล้วผิดจากสิ่งที่มีดาเลนชัดเจนนี้ลายัมนาอุตตักฟีรอมันไม่ได้หักห้ามมันไม่ได้ขัดขวางมันไม่ได้กักกัน
หัวในยัมนาอูนั่นคืออัตตะอาวุลการตะเวนั่นเองเดียวนี้มันไม่ได้หักห้ามมันไม่ได้ขัดขวางมันไม่ได้กักกันอัตตักฟีรอกับการโทงหุกมกาเฟรอันซอฮิบิฮีกับเจ้าของมันซอฮิบิฮีซอฮิบิตะอาวุลเจ้าของผู้ที่ทำการตะวีซุมมะกาลาวะกอลูนานี่ขึ้นเรื่องไว้พอดีฟิลขาวาริจบิสติสนาอิบะดิฮิมมินัลลดีนลัมยุกัฟฟิรูลิซุบูติมายักตดีอัตตักฟิรฟีบะดิฮิมกะมายุอัยยิดุฮูกอลูบะดิสซอฮาบะติลลดีนราวอะฮาดีซัลขาวาริจวัลลอฮุตะอาลาอะลาวะอะลัมต่อขึ้นนะอินชาอัลลอฮ์ต่อขึ้นเราอ่านให้มา